สวัสดีครับพบกับช่องน้องกาฟิลน้องเฟิร์สนะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับเครื่องบินบินลงนะครับมาแล้วนะครับเครื่องบินนะครับของแอร์เอเชียนะครับจะบังต้นไม้นะครับตรงนี้มาแล้วนะครับลำใหญ่นะครับไปแล้วครับลงเรียบร้อยนะครับลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วครับ